ขอเจริญสุขท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่รับชมรายการถ่ายทอดสดของสถานีโทรทัศน์วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีภาคอินเทอร์เน็ตทาง Ustream Broadcast ในชื่อ Buddha Faith ซึ่งวันนี้ธรรมภาพพระครูศิริอัธวิเทศหรือดร.พระมหาธนอัตจารีมีความยินดีที่จะพูดคุยเรื่องราวข่าวสารทางวงการพระพุทธศาสนาที่เพิ่งไปประชุมสภาศาสนาโลกที่เมืองซอลต์เลคซิตี้รัฐยูทาห์ประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบข่าวสารข้อมูลความเป็นไปของการเข้าร่วมประชุมสภาศาสนาโลกในนามสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาซึ่งก็ได้เข้าร่วมประชุมเป็นครั้งที่ 4 ครั้งแรกนั้นได้เข้าร่วมประชุมเมื่อปี 1993 ที่นครชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกาและต่อมาในปี 1999 ที่เมืองเคปทาวน์ประเทศเซาท์แอฟริกาก็ได้เข้าร่วมในนามสมัชชาสงฆ์ไทยโดยมีท่านประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาพระเดชพระคุณพระเทพกิตติโสพลและคณะกรรมการอีกหลายรูปได้เข้าร่วมประชุมที่เมืองเคปทาวน์ในครั้งนั้นและในปี 2004 ก็ได้ประชุมที่เมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปนในปีถัดมาอีก 4 ปีถัดมาที่เมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียก็ได้จัดประชุมขึ้นในปี 2009 และถัดจากนั้นมาอีก 5 ปีคือในปี 2015 ก็ได้จัดขึ้นที่เมืองซอลต์เลคซิตี้รัฐยูทาห์ประเทศสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้สมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาก็ได้แจ้งข่าวไปยังเพื่อนมวลสมาชิกและก็ได้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ลงทะเบียน 17 รูปคนโดยมีพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมด 15 รูปและก็คฤหัสถ์ 2 ท่านได้เดินทางไปร่วมประชุมตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาคมโดยเข้าพักที่วัดชัยมงคลวรารามเมืองออกเลนด์โดยมีท่านพระครูศรีวิเทศชัยมงคลหรือท่านพระมหาสุพัฒน์ได้ให้การต้อนรับส่งที่สนามบินและนำเข้าสู่ที่พักบางรูปก็ไปพักที่โรงแรมเดอินบางรูปก็ได้ไปพักที่วัดชัยมงคลและวัดธรรมคุณารามซึ่งทั้งสองวัดนั้นก็ได้ให้การต้อนรับถวายการต้อนรับอย่างดีในการเข้าประชุมได้ลงทะเบียนออนไลน์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ปี 2014 โดยเปิดเป็นการลงทะเบียนเป็นกลุ่มก็จะได้ราคาพิเศษประมาณรูปละ 200 เหรียญสหรัฐและหลังจากนั้นก็ได้เตรียมการซึ่งในครั้งนี้ทางคณะกรรมการก็ตกลงกันที่จะเข้าร่วมสังเกตการเข้าร่วมเป็นผู้เข้าร่วมประชุมไม่ได้เป็นองค์ปาฐกหรือว่าเป็นองค์ขึ้นแสดง presentation หรือว่าเป็นการนำเสนอ paper การที่เคยจัดกันมาก็จะมีบูธแสดงนิทรรศการหรือว่ามีซุ้มมีเต็นท์ของสมัชชาสงฆ์ไทยแต่ก็คราวนี้ในนามของสมัชชาสงฆ์ไทยธรรมภาพเลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทยก็ได้นำหนังสือ The Main Idea of Theravada Buddhism และหนังสือวิปัสสนา Meditation เข้าไปแจกกับเพื่อนสมาชิกที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ก็เป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในอีกรูปแบบหนึ่งที่เราได้เผยแผ่ในนามองค์กรและก็ในนามนิกายเทรวาทที่ประกาศเผยแผ่พระพุทธศาสนาในสหรัฐอเมริกาในนามของคณะสงฆ์ไทย
การประชุมและรูปแบบของการประชุมก็เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาก็คือแบ่งเป็นพิธีเปิดในวันที่ 15 ตุลาคมซึ่งในภาคเช้าก็เปิดให้ลงทะเบียนหรือผู้ที่ลงทะเบียนออนไลน์แล้วก็ไปรับบัตรและก็รับเอกสารซึ่งก็มีหนังสือคู่มือการประชุมบอกถึง Mission Statement และโปรเจกต์ต่างๆที่ได้ร่วมกันตลอดถึงโปรแกรมในแต่ละวันตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 19 ในช่วงเช้าก็มีเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงบทบาทสตรีในเวทีโลกก็คือ Women Assembly ในห้องฮอลล์4ห้องที่ 4ซึ่งการจัดประชุมในครั้งนี้นั้นมีห้องฮอลล์ที่เป็นลักษณะห้องประชุมเขาเรียกว่า Salt Lake Convention Hall ซึ่งใหญ่โตมากมีห้องที่จุคนได้เป็นหมื่นคนขึ้นไปแต่ละห้องก็ได้จัดมีเทศกาลแสดงที่มาของศาสนาต่างๆตลอดถึงบูธหนังสือบูชัวแล้วก็ของที่ระลึกในแต่ละภาคส่วนของผู้เข้าร่วมประชุมไม่ว่าจะเป็นของพุทธแบบทิเบตก็ได้มาตั้งบูธด้านหน้าที่ลงทะเบียนมีการตั้งรูปท่านดาไลลามะมีการแจกเอกสารแล้วก็ขายของที่ระลึกขายหนังสืออันนี้ก็ถือว่าเป็นบทบาทหนึ่งของพุทธศาสนาฝ่ายวัชรยานได้นำมาแสดงและถัดจากนั้นก็จะเป็นการตั้งแสดงของวัดเชนซึ่งก็มีรูปลักษณะจำลองเชนเทมเพิลแล้วก็มีรูปศาสดามหาวีระเป็นรูปปั้นซึ่งถ้าใครไม่สังเกตหรือมองไม่ชัดก็จะเหมือนกับพระพุทธรูปนั่งตามขัดสมาธิแต่ถ้าสังเกตให้ดีแล้วก็จะเป็นรูปของศาสดามหาวีระก็หลังจากนั้นก็จะเป็นห้องgathering ซึ่งก็คือการไปนั่งคุยกันสนทนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถัดจากนั้นเข้าไปก็จะเป็นห้องเลี้ยงอาหารก็เรียกว่าลังการเป็นของชาวซิกซึ่งได้มาให้บริการการถวายภัตตาหารเพลหรือว่าเลี้ยงอาหารแก่แขกที่มาร่วมงานแล้วก็ถัดจากนั้นออกไปก็จะเป็นที่โต๊ะตั้งอาหารสำหรับผู้ที่นำอาหารมาทานเองก็ได้ทานอาหารร่วมกันแล้วก็มีห้องเกี่ยวกับนิทรรศการและก็เวที Cultural Program ซึ่งก็มีการแสดงดนตรีสดๆขับกล่อมเป็นช่วงๆหลังจากที่เข้าประชุมชั้นบนซึ่งก็มีหลายชั้นเหมือนกันชั้นแกรนด์บอลรูมตั้งแต่ห้อง A B C D E ก็จะมีการอภิปรายกลุ่มย่อยในหัวข้อในเรื่องต่างๆซึ่งก็เลือกชมเป็นที่น่าสนใจมากก็เข้าชมไม่ว่าจะเป็นจากศาสนาพุทธศาสนาคริสต์นิกายต่างๆนิกายคาทอลิกนิกายโปรเตสแตนต์นิกายแบปทิสต์หรือว่าของศาสนาฮินดูศาสนาเชนศาสนามุสลิมหรือศาสนาอิสลามชาวมุสลิมก็ได้ตั้งเต็นท์ตั้งบูธแล้วก็ขึ้นบรรยายเป็นที่น่าดีใจว่าของพุทธศาสนาก็มีทั้งฝ่ายเทรวาทฝ่ายมหายานฝ่ายวัชรยานก็ได้ขึ้นอภิปรายในหัวข้อซึ่งธีมของการประชุมในครั้งนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง climate change ซึ่งอันนี้ก็เป็นที่ทราบกันทั่วโลกว่าไม่ว่าจะวงการไหนไม่ว่าจะเป็นทางโลกแคทอลิกโดยท่านซันตาปาปาหรือโป๊ปฟรานซิสก็ได้ออกมา
แสดงทัศนะพูดถึงเรื่อง climate change หรือว่าภาวะโลกร้อนซึ่งก็ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็มีการประชุมสัมมนาที่วาติกันโดย Buddhist Catholic Dialogues ก็ได้พูดถึงในเรื่อง climate change และได้เซ็นปฏิญญาร่วมกันเพื่อที่จะไปบอกกล่าวแก่ศาสนิกของตนหรือว่าไปรณรงค์เพื่อให้ประชาชนได้มีความตื่นตัวมีความไม่เห็นแก่ตัวในการที่จะไปทำลายสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเรื่องของอากาศภาวะโลกร้อนซึ่งทำให้น้ำแข็งในขั้วโลกเหนือละลายแล้วก็ทำให้น้ำทะเลหนุนพอฝนตกก็เกิดมีน้ำท่วมฉับพลันซึ่งอันนี้ก็ทำให้เกิดปัญหาไปทั่วโลกอีกเรื่องหนึ่งที่พูดกันมากก็คือเรื่องของฮาร์โมนีเรื่องของการอยู่ร่วมกันอย่างสันพี่น้องด้วยความสมัครสมานสามัคคีแล้วก็เรื่องของการไม่แบ่งแยกโดยการนับถือศาสนาอาจจะ many faith ก็คือหลายๆความเชื่อแต่ว่า one God หรือ one family ก็คือว่าเรียกว่าหลายๆความเชื่ออยู่ในหนึ่งชุมชน many faith many religions but one family or one community ก็คือให้ทุกคนได้สมัครสมานสามัคคีเราจะพูดกันบ่อยมากใครขึ้นพูดก็จะต้องพูดถึงเรื่องของ peace harmony sustainability ก็คือการอยู่ร่วมกันและการสมัครสมานสามัคคีสร้างสันติภาพพระราดอนภาพให้เกิดขึ้นในโลกนี้ถึงจะมีความเชื่อที่หลากหลายแต่ก็ให้เกิดความเป็นเอกภาพเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันการประชุมสัมมนาการ dialogue การ discuss การอภิปราย conversation ก็คือการอภิปรายกลุ่มการซักถามปัญหาการทำเวิร์กช็อปมีดำเนินการตั้งแต่วันที่15เรื่อยไปวันที่16วันที่17และวันที่18ก็ได้มีการแสดง cultural program โดยที่นั่นก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีศาสนาคริสต์นิกายมอร์มอนเป็นเฮดควอเตอร์อยู่ที่ซอลต์เลคซิตี้ก็ได้อำนวยความสะดวกสถานที่โดยไปใช้หอประชุมในการแสดง cultural program ซึ่งก็มีทั้งการสวดการแสดงดนตรีของชาวพื้นเมืองซึ่งก็เป็นชาวอินโดแดงมาก่อนในเขตของซอลต์เลคซิตี้ก็ได้มีการเป่าขลุ่ยตีกลองการสวดตามลัทธิความเชื่อของชาวอินโดแดงแล้วก็มีของอินเดียของทิเบตของญี่ปุ่นของศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์ศาสนายิวแล้วก็มีของสมัยใหม่ที่ได้ขึ้นแสดงดนตรีการสวดของชาวซิกซึ่งก็ถือว่าเป็นการสวดกับกล่อมที่มีความหลากหลายแล้วก็เป็นการแสดงรำอวยพรของกัมพูชา Buddhist Association ของ Salt Lake City ก็ได้ออกมารำอวยพรในรูปแบบของการแสดงศิลปวัฒนธรรมและในวันสุดท้ายคือวันที่19ก็ได้ทำพิธีปิดตั้งแต่เวลาบ่าย3 โมงเย็นเป็นต้นไปโดยประธานในที่ประชุมนั่นก็คือผู้ที่ได้รับเลือกเป็น President of the Council of the World Parliament of Religion ก็คืออิหม่ามมาลิกจาก Islamic Society ที่ชิคาโก
ก็ได้ขึ้นกล่าวขอบคุณทั้งผู้ที่ให้การสนับสนุนสปอนเซอร์ต่างๆและผู้นำศาสนาสวามีจากรุสิเกตได้ขึ้นสวดขึ้นแสดงทัศนคติแล้วก็มียิวมีพุทธศาสนามีศาสนาคริสต์ศาสนาพุทธศาสนาอิสลามศาสนาฮินดูได้ขึ้นกล่าวขอบคุณกล่าวให้ข้อคิดแล้วก็สรุปในการประชุมระดับโลกในครั้งนี้ว่าผลจะเป็นอย่างไรก็ให้ไปคอมมิตก็คือให้ไปตั้งใจทำงานหรือว่าเผยแผ่คำสอนเผยแผ่ผลสรุปที่ได้จากการประชุมสัมมนาครั้งนี้ในชุมชนของตนนี่คือข้อสรุปที่ได้ฝากผู้ที่เข้าร่วมประชุมมากกว่า 7,000 คนซึ่งได้ใช้Hall Number 4ในการปิดการประชุมได้มีการส่งไม้ต่อเพื่อให้เกิดการสารงานต่อโดยท่านประธานของ The Council of the World Parliament ได้ประกาศว่าอีก2 ปีข้างหน้าซึ่งปกติแล้วเราจะประชุมกันทุกๆ4 ปีแต่คราวนี้จะย่นลงให้เหลือ2 ปีก็เจอกันในปี 2017แต่ก็ยังไม่ระบุว่าจะมีที่ไหนจะใช้ประเทศใดเป็นที่รองรับในการประชุมเพราะจะต้องดูในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของการเมืองในเรื่องของสถานการณ์ของโลกซึ่งก็จะต้องพิจารณาระยะด้านเพราะว่านี่เป็นงานใหญ่เพราะฉะนั้นการปิดพิธีของ World Parliament of World Religion ก็ได้จบลงเมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 19 ตุลาคม 2518 โดย Salt Lake City 2015 ได้ closing ceremony of the World Parliament of the World Religions. The theme of the meeting is to promote climate change, be aware of climate change, and commit to do the good thing that you have learned, you have gained, you have aware from the Parliament and from the discussion, and put into practice in your community. Propose the idea and propose the information that we have discussed in this Parliament to your community and live with the neighbor with harmony, sustainability, and make a peace. Everybody need the peace in the mind and put it into practice. This is the World Parliament of the World Religion 2015 Salt Lake City. My name is Paramahanthana Atacharya, Secretary General of the Council of the Thai Groups in the United States. Report. Thank you very much.